สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นเศษไม้นะครับเป็นเศษไม้ส่วนเหลือใช้จากการใช้งานครับทีนี้จะนำตัวเศษไม้พวกนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับเศษเล็กเศษน้อยอย่าทิ้งกันไปนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากเศษไม้เศษวัสดุเหลือใช้ครับผม